คอนเสิร์ตที่สนุกมากนะครับได้ร่วมงานกับอีก6คนนะครับน้องริกน้องเรดว่าพี่ริกพี่ริกพี่ริกพี่โน่นะครับพี่ริกพี่โน่น้องแกพี่ฮั่นนะครับน้องกั้งน้องตั้งนะครับอันนี้คือเป็นแฟนคลับทุกคนน่ารักจริงๆนะครับก็ดีใจครับแล้วก็คิดว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากอีกคอนเสิร์ตนึงนะครับแล้วก็เลยวันนี้มีหนึ่งเพลงในคอนเสิร์ตที่ร้องเอาไว้แล้วก็แบบไม่อยากให้มันแบบร้องเปล่าไปไหนๆจำเนื้อได้แล้วก็เลยแบบเอามาร้องกันนะครับก็คราวนี้ผมมอบให้กับอะไรนะบีทเหรอดังงานหน้าไม่มีบีทไม่มีบีทเอาสดๆไปถามจริงรู้จักเพลงนี้ใช่ไหมคือถ้าเป็นแฟนคลับเดอะสตาร์รู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่ฮั่นเขาก็จะมีเพลงออกมาตอนที่ประกวดเดอะสตาร์เสร็จนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่คนจะชอบเอามาเต้นล้อกันอ่ะพี่โน่จะแบบเธอบิดใจสบายบิดใจสบายบิดใจสบายนะฮะก็เราก็เลยเอามาทำเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งในเป็นเวอร์ชันแบบว่า R&B นะครับที่เราถนัดนะครับก็มันจะมีท่อนแรปด้วยแหละแล้วก็จะร้องเป็นแบบเป็นสไตล์ของเรานะครับโปรไฟล์เธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาทำไมรู้ใจโหลดไว้เหลือเกินนายจอยแต่รักแรกอยู่ดีๆไม่ทันวันไม่ทันได้ตั้งตัวจะเข้ามาผูกมาพันเมื่อฉันเจอส้มหล่นแล้วก็เกิดอาการที่มันดูสับดูทรงไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนท้อเดินมาแต่เธอก็เข้ามาเปลี่ยนเงินใจของฉันจอมตีซะชุดใหญ่มาหาจนติดแต่เธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหวเธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันไปบิดกันสบายเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันจังหวะเปี้ยวไปเปี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปกะเอาให้ตายกะเอาให้พังเธอบิดมันซะงอหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจเพลงบิดนะครับเคยฟังยังไม่เคยอยู่ดีเราไปเปิดฟังในนั้นใน YouTube บิดแล้วก็ของพี่ฮั่นคนละแบบกันนี่เลยเอาละครับเพลงต่อไปครับเมื่อกี้พูดถึงคอนเสิร์ตเซเว่นเดอร์นะครับมีเพลงหนึ่งครับที่ผมแล้วก็กับพอเพื่อนร้องไว้นะชื่อเพลงว่าคิดถึงจังมาหาหน่อยใครมีเพื่อนๆแฟนคลับที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับฝากโทรบอกหน่อยว่าพี่กันคิดถึงนะครับงานหลังๆมาหากันได้มีโปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะผมWe'll be right back.
ริสต์มาสนะคิดถึงฉันเราเจอกันบ่อยๆได้ไหมขอร้องนะนะอยากร้องเพลงก่อนคนนั้นคิดถึงอยากให้เธอมาหาอยากจะมีเวลาที่เธอพักและเธอแค่ไหนค่ะแค่ก่อนเป็นเธอแล้วไม่ได้คิดจะทำอะไรไม่ได้คิดจะทำอะไรก่อนมันคิดถึงเธอเธอมาหาเลยขอเสียงความคิดถึงกันไปได้ไหมจ๊ะมันคิดถึงเธอจะมาหาหน่อย